สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ Analyze Standard นะคะ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้นจากการสร้างโฟลเดอร์ลงในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า Standard ค่ะ ภายในโฟลเดอร์ Standard ก็จะประกอบไปด้วยไฟล์ของ Standard นะคะ ซึ่ง Standard ที่เราใช้ในการวิเคราะห์ครั้งนี้ก็คือ SEBS ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ Copy ที่อยู่ของโฟลเดอร์นะคะเปิดโปรแกรม Stackseed ขึ้นมานะคะนำที่อยู่ของโฟลเดอร์นะคะวางลงในช่อง Set Working Directory ในโปรแกรม Stackseed นะคะในหน้าต่างเมนูนะคะให้เราคลิก Analyze Standard ค่ะก็จะปรากฏหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะคะเมนูที่1นะคะ Load Image ให้เรากด Browse ค่ะหลังจากนั้นกดเลือกไฟล์ Standard นะคะคลิก Open ค่ะก็จะปรากฏแผนภาพการกระเจิงของ SEBS ทางด้านซ้ายมือนะคะเราสามารถปรับค่า IMAX เพื่อให้ภาพชัดเจนได้ยิ่งขึ้นนะคะตัวอย่างเช่นปรับที่800ภาพก็จะชัดยิ่งขึ้นค่ะเมนูถัดไปนะคะเมนูที่2นะคะ Approximate Center นะคะเมื่อเราคลิกที่ Choose Peak Position นะคะตัวชี้เมาส์จะกลายเป็นเครื่องหมายให้เราซูมนะคะเราจะต้องทำการซูมภายใน5วินาทีค่ะคลิก Choose Peak Position นะคะทำการซูมบริเวณใกล้กับก้าน Beam Stop นะคะเมื่อทำการซูมเสร็จเรียบร้อยนะคะตัวชี้เมาส์จะกลายเป็นจุดตัดนะคะให้เราเลือกตรงบริเวณกลางแถบของ Peak นะคะหลังจากนั้นโปรแกรมจะให้เราเลือกจุดถัดไปซึ่งเราจะเลือกจุดที่อยู่ตรงข้ามกับ Beam Stop นะคะหลังจากนั้นเลือกกลางแถบของ Peak ค่ะและจุดสุดท้ายจุดที่3นะคะให้เราเลือกถัดจากก้าน Beam Stop อีกด้านหนึ่งนะคะหลังจากนั้นให้เลือกกลางแถบของ Peak ค่ะเมื่อเลือกครบทั้ง3จุดนะคะโปรแกรมจะสร้างเส้นสีแดงด้านในและก็เส้นสีแดงด้านนอกคุม Peak อยู่นะคะเมนูถัดไปเมนูที่3 Experimental Parameter นะคะ Parameter แรกก็คือ Detector Pixel Size นะคะ Detector Pixel Size จะขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เราใช้วัดนะคะซึ่งเทคนิคที่เราใช้วัดก็คือ SAC นะคะให้เรากด SAC X-ray Energy เท่ากับ 9 keV ค่ะ Peak Order ก็คือ Peak Order ที่1ค่ะค่า Despacing จะขึ้นอยู่กับ3มาตรฐานที่เราเลือกนะคะให้เราเลือก3มาตรฐานที่เราใช้ก็คือ SEBS ค่ะโปรแกรมก็จะแสดงค่า Despacing ของ SEBS ขึ้นมาค่ะไปที่เมนูที่4นะคะ Search Center and STD Calibration นะคะในส่วนของ Circle Radius นะคะจะมีค่า Inner กับค่า Outer นะคะค่า Inner ตรงนี้จะแสดงตำแหน่งของเส้นสีแดงด้านในนะคะส่วนค่า Outer ตรงนี้จะแสดงตำแหน่งของเส้นสีแดงด้านนอกนะคะเราสามารถปรับค่าให้เหมาะสมก็คือปรับให้มันคุมพีคให้พอดีได้นะคะเมื่อเราปรับค่าให้เหมาะสมแล้วนะคะเราสามารถกด Run ได้เลยค่ะโปรแกรมนะคะจะทำการฟิตติ้งโดยใช้ Gaussian Fitting นะคะหลังจากที่โปรแกรมฟิตติ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโปรแกรมจะให้ค่า Center X Center Y Offset X และ Offset Y ออกมาแล้วก็ค่า SDD นะคะหรือ Sample Distance to Detector ออกมานะคะหลังจากนั้นนะคะให้เรากด Run ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้% difference ของ SDD เนี่ยมีค่าน้อยกว่าประมาณ 0.001 นะคะกด Run ซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้า3มาตรฐานของเรามี Peak Order เพียง Peak เดียวนะคะเราสามารถกด Save Output ได้เลยค่ะแต่ถ้าหากมีมากกว่า1 Peak นะคะให้ไปที่เมนู For Multiple Peaks นะคะโดยก่อนที่เราจะกด Store Result นะคะให้เรากด Clear Memory ก่อนเพื่อเป็นการเคลียร์ข้อมูลเก่า
จะยังค้างอยู่นะคะหลังจากนั้นให้กด Store Result ค่ะเมื่อกด Store Result นะคะโปรแกรมจะทำการ Store Data ของพีคที่1ไว้นะคะหลังจากนั้นให้เราทำการวิเคราะห์พีคที่2ถัดมาโดยใช้สเต็ปเดียวกันกับพีคที่1ค่ะโดยการปรับค่า imax ก่อนค่ะกด Choose Peak Position เลือก3ตำแหน่งเหมือนเดิมค่ะExperimental Parameter นะคะก็ยังเป็น Parameter เดิมนะคะสำหรับ Detector Pixel Size X-ray Energy ส่วนที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือ Peak Order นะคะ Peak Order ให้เปลี่ยนเป็น Peak Order ที่2ค่ะหลังจากนั้นก็มาปรับค่า Circle Radiance นะคะ Inner และก็ Outer ให้เหมาะสมนะคะหลังจากปรับเรียบร้อยแล้วก็กด Run ค่ะกด Run อีกอีกครั้งค่ะหลังจากกดรันเรียบร้อยแล้วโปรแกรมก็จะคำนวณค่า center x center y offset x offset y ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับของพีคที่1นะคะแล้วก็ค่า SDD ออกมาหลังจากนั้นนะคะเราก็กด store result ค่ะโปรแกรมจะทำการ store result ทั้ง2พีคไว้นะคะหลังจากนั้นให้กด average and save ค่ะโปรแกรมจะทำการสร้างไฟล์ text ขึ้นมานะคะโดยเราจะกลับไปที่โฟลเดอร์ของเรานะคะจะปรากฏไฟล์ text ขึ้นมา1ไฟล์นะคะเมื่อเปิดขึ้นมานะคะไฟล์ text จะประกอบไปด้วยค่า x center y center offset x offset y แล้วก็ค่า sdd นะคะโดยแถวที่1นะคะจะเป็นค่าทั้งหมดของพีคที่1นะคะแถวที่2จะเป็นค่าทั้งหมดของพีคที่2ส่วนแถวที่3จะเป็นค่าทั้งหมดที่เฉลี่ยจากพีคที่1และพีคที่2นะคะโดยเราสามารถนำแถวสุดท้ายเนี่ยไปใช้ในการ process data ต่อไปได้ค่ะสำหรับการ Analyze Standard ก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ